มาบูไฮนี่คือทริปฟิลิปปินส์ครั้งแรกของเฟิร์นค่ะทริปนี้นะคะเฟิร์นมา4 วัน 3 คืนแต่ทำงานวันเดียวที่เหลือก็เที่ยวสิคะและประสบการณ์การเที่ยวฟิลิปปินส์ครั้งแรกของเฟิร์นเนี่ยมันก็มีความอะไรต้องเตือนทุกคนแล้วล่ะกับเรื่องดีๆนะคะที่อยากจะมาบอกต่อเพราะเฟิร์นค้นพบย่านใหม่เป็นย่านที่วัยรุ่นเขาชอบมาคาเฟ่ฮอปปิ้งกันแหละและมากับไบโวยาจแน่นอนว่าต้องมีเรื่องประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังด้วยค่ะไม่ต้องเตรียมสมุดกับปากกามาจดหรอกนะเพราะว่าท้ายคลิปเรามีช็อตโน้ตมาให้แล้วค่ะพร้อมจะดูกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีจ้าฟิลิปปินส์ใบเฟิร์นมาฟิลิปปินส์แล้วนะคะครั้งแรกที่มาเที่ยวฟิลิปปินส์เลยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นในทีเซอร์เนาะว่าเราก็มาทำงานนะคะแต่ว่าทำงานวันเดียวที่เหลือเที่ยวค่ะซึ่งมาถึงแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เราจะทำนะคะแน่นอนว่าต้องเป็นการกินโชคดีมากๆเลยเฟิร์นเซิร์ชร้านอาหารนะคะที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมแล้วเนี่ยมันมีร้านอาหารที่เป็น fine dining แล้วก็ราคาดีมากๆอยู่ที่ประมาณแบบ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะก็เลยคิดว่าจะไปลองกันค่ะประเด็นคือ fine dining course เริ่ม 20:30 ตอนนี้ 20:20 นะคะเพราะฉะนั้นเจอกันอีกทีที่ร้านนะคะถึงร้านแล้วร้านดูดีเลยแต่ว่าร้านจะมืดหน่อยนะคะคือร้านเนี้ยชื่ออะไรนะเอาลีเกรียมานิลานะคะจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางที่เดินผ่านมามันก็จะมีแบบเหมือนเป็นชิลๆข้างถนนฟังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชิลเอาบาร์อะไรแต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบรถเล็กๆนึกออกปะคือจริงๆที่เนี่ยมันมีเป็น wine pairing กับอาหารด้วยแต่ว่าเราคิดว่าเราอยากจะไปชิลกันต่อนะคะคืนนี้มาเปิดโลกมานิลาซะหน่อยก็เลยแบบไม่ได้ pairing เดี๋ยวจะไม่ไหวก่อนเดี๋ยวรอดูนะคะอาหารที่เฟิร์นสั่งไปเนี่ยจะเป็นแบบ7 คอร์สนะจะไม่ใช่แบบ full course เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจจะไปแบบนั่งเล่นก็เลยต้องเผื่อท้องไว้นิดนึงนะคะตอนแรกก็บอกว่า7 คอร์สไม่อิ่มหรอกเดี๋ยวค่อยไปกินต่อ Wine pairing เหรอไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปดื่มต่อตัดภาพมา อยู่บนเตียงเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเหนื่อยมากไม่ใช่เหนื่อยดิมันอิ่มเว้ยโดยรวมก็คืออร่อยมากมันเป็นอะไรที่แบบนึกไม่ถึงนะมันไม่คุ้นไม่เหมือนการกิน fine dining ปกติและชื่อมันเป็นค่อนข้างชื่อเฉพาะอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับทุกอย่างที่แบบได้ลองกินเนาะพี่บอมก็ชอบเฟิร์นก็ชอบมากนะคะก็หมดไปแค่คนละประมาณ 2,700 ถือว่าราคาดีเลยค่ะเพราะว่าอิ่มพอดีเลยทริปนี้เนี่ยจริงๆมาฟิลิปปินส์เพราะว่ามางานของ Netflix นะคะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าพรุ่งนี้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกันค่ะนี่นะคะเป็นของที่ระลึกนะคะจากทาง Netflix นะคะมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเปิดมาคือแบบหอมมากชื่องาน House of Love นะคะเดี๋ยวเรามารอดูงานกันพรุ่งนี้นะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเริ่มจากเทียนก่อนนะคะ Self Love is the base love นะคะมีแก้วน้ำโอ้ดีเลยมีแบบเล่น Truth or Dare ด้วยนะทุกคนที่รักถ้าเกิดว่าเขาจับคำถามอะไรมาเธอต้องตอบนะเขาถามเธอว่า What is the worst thing anyone's ever done to you Dare คือ to work for a minute เธอ to work เร็ว Horoscope Coaster Set ก็คืออันนี้นะคะเป็นป้ายราศีนะคะแล้วก็แต่ละราศีเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหนังแนะนำของแต่ละราศีให้ด้วยนะคะอย่างของใบเฟิร์นเนี่ยนะคะก็จะเป็น Gemini นะคะ Gemini เป็นคน intelligent bold and adaptable นะคะก็คือเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคน bold แปลว่าอะไรนะ bold หัวล้าน adaptable นะคะก็คือเป็นคนที่แบบว่าปรับตัวเก่งนะคะ you should watch Bridgerton สรุปมันอ่านว่า Bridgerton นะคะจากการที่ไปเซิร์ชมานะคะซึ่งก็คือเรื่องนี้นะคะใน Netflix นะคะแล้วก็มี Startup ด้วยแล้วก็ Warrior นั้นนะคะส่วนคนอื่นราศีไหนถ้าอยากรู้พิมพ์ถามไว้ก็ได้เฮ้ยอันนี้อะไรให้มาเป็นแบบเซตใหญ่ๆเลยNothing like a good old love letter เป็น create a
God Kid นะคะ2 จดหมายตัวปั๊มนะคะแต่ว่ามันกลับด้านก็เลยอ่านไม่ออกมีขนมด้วยนะทุกคนมัชเมลโล่แล้วก็เฮ้ยดาร์กช็อกโกแลตและนี่นะคะก็คือของขวัญนะคะต้อนรับจากทาง Netflix ที่ให้เรามานะคะคือแบบน่ารักมากๆเลยขอบคุณทาง Netflix มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เชิญมาทริปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปดูซีรีส์กันเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยให้ฟังต่อว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะไปแล้วทุกคนสวัสดีจ้าครึ่งวันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วนะคะก็เดี๋ยวกำลังจะออกไปงานแล้วนะคะนี่แต่งตัวเรียบร้อยคือแบบว่าธีมเขาอ่ะมันเป็นแบบ casual แต่ว่าเป็น red carpet นะเราก็แบบงงนิดนึงว่าเราจะแต่งเยอะน้อยเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จบที่ dress แดงละกันซึ่งเราก็ยังไม่เห็นคนอื่นเลยนะคะว่าเขาจะมากันแบบจัดเต็มแค่ไหนนะคะยังไงเดี๋ยวรอดูงานวันนี้กันนะคะ The House of Love ค่ะกาแฟกินกันนะคะเพราะว่าต้องการกาแฟ เพราะว่ามีเด็กงองแงแนะนำโดยพี่นิกและพี่เมย์เป็นแก๊งที่แบบว่าเด็กหลังห้องมากเลยอะอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกมาไฮเปอร์มากคือตอนนี้เรามาถึงก่อนงานเพราะฉะนั้นก็เลยแบบถ่ายรูปเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเราก็เลยมาหากาแฟกินกันนะคะตอนนี้กลับมาที่ห้องแล้วนะคะหนังที่เฟิร์นดูนะคะก็จะชื่อเรื่อง Your Place or Mine นะคะคน2 คนที่เป็นแบบ best friend กันมาโดยตลอดทั้ง2 คนอยู่คนละที่เลยแต่ก็ว่ามีเหตุให้ทั้ง2 คนเนี่ยจะต้องแลกที่อยู่กันนะคะก็อย่างที่ทุกคนเดาได้ว่าจริงๆอ่ะต่อให้บอกว่าเป็น best friend แต่จริงๆแล้ว2 คนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะแต่ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงหรือว่าจะเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้มีสตรีมมิ่งใน Netflix แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนตามไปดูกันได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยใน Netflix ช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยนะเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปดูกันว่ามีเรื่องไหนบ้างนะคะนี่แล้วเล่าให้ฟังว่าแบบคือนั่งดูหนังอยู่เว้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราแบบ คือนึกออกป่าว่านั่งข้างๆกันอะเฟิร์นก็อยากโรแมนติกอะอยากแบบอยากจับมือแฟนอยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบบอกพี่บอมแบบเหมือนแบบดึงให้เข้ามาใกล้ๆว่าอยากซบไหล่อะไรเงี้ยแล้วใน1 วินาทีถัดมาพี่บอมก็คือกระตุกตัวเว้ยคุณใบเฟิร์นปัดแก้วกาแฟเดี๋ยวพี่บอมปัดแก้วกาแฟ6รถตัวเองหมดเลยแล้วพี่บอมก็เลยต้องออกกลางคันเพื่อกลับมาเปลี่ยนกางเกงแต่รู้ป่าวว่าแบบพี่บอมบอกว่ามันเรียก Grab ไม่ได้จะเพราะว่ารถติดเป็นแบบ rush hour อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพี่บอมก็เลยเดินกลับซึ่งกว่าพี่บอมจะเดินกลับแล้วถึงก็คือเฟิร์นดูหนังจบเรื่องแล้วเฟิร์นก็ต้องรอรถสักพักเพราะว่ารถติดแล้วสิ่งที่เฟิร์นเห็นหลังจากที่เฟิร์นเดินเข้ามาก็คือพี่บอมนั่งดู Your Place of Mine ใน Netflix อยู่แบบมีซับไทยด้วย ก็ตอนนี้นางก็เลยอยู่ในชุดลำลองสุดๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวจะต้องแต่งตัวเพื่อไปปาร์ตี้ข้างบนกันแหละตอนนี้เช้าวันใหม่แล้วนะคะเมื่อคืนเนี่ยเฟิร์นก็มีไปนั่งชิลๆกับคริสซี่กับเค้กกับพี่บอมแล้วก็เริ่มต้นมานะคะซึ่งมันมีความพีคเกิดขึ้นไว้ทุกคนคือเราอุตส่าห์เลือกร้านที่มันแบบดูดีแล้วผลปรากฏว่าเขาไม่รับบัตรเครดิตแล้วพอไม่รับบัตรเครดิตอะแล้วตรงนั้นอะคือไม่มีใครแลกเงินมาเลยเว้ยวุ่นวายมากกับการวิ่งหาตู้ ATM ใจตุ้มๆต่อมๆนึกว่าจะต้องล้างแก้วซะแล้วนะคะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็วันนี้ทุกคนก็กลับกันแล้วแต่ว่าเฟิร์นกับพี่บอมอยู่ต่ออีกก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าจะไม่ได้แบบเที่ยวแบบเยอะแยะขนาดนั้นเที่ยวแต่ในเมืองมะนิลาจะแบบไม่ได้มีที่ไปมากนะคะตอนนี้มีเด็กงอแงพอหิวข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วค่ะ
กินอะไรอ่ะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยเหรอ เหมือน ไม่เหมือนเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อสรุปว่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแค่นั้นเลยเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี้ย แค่นั้นเลยเหรอไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเหรอเป็นร้านข้างทางนี่เป็นร้านข้างทางจริงๆนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใช่ปะน่าจะตุ๋นไหม เนื้อตุ๋น นี่นะคะเป็นพริกนะคะ put it in the soup right Yeah. อ๋อ Mix it in the soup. คือพริกเขามันไม่เผ็ดอ่ะมันเป็นพริกหอมๆเหมือนแบบเหมือนพริกแห้งทอดอ่ะ โอเค หอมอร่อยใส่พริกแล้วอร่อยเลย เฟิร์นกำลังไปที่อินทรามูลอสค่ะในอดีตนะคะที่นี่ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากข้าศึกและก็โจรสลัดลักษณะเขาก็เลยจะเป็นป้อมปราการซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อเขาก็จะแปลว่า within the walls นะคะหรือภายในกำแพงนั่นเองและที่นี่นะคะเราจะเห็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกอยู่เพราะว่าเคยถูกปกครองโดยหลายๆประเทศสลับกันอย่างเช่นสเปนอังกฤษและอเมริกาแต่ถึงแม้ว่าที่นี่จะถูกทำลายจากสงครามแล้วก็ภัยพิบัติไปหลายครั้งแต่ก็ถูกบูรณะจนกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างปัจจุบันค่ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ขึ้นแล้ว yes from Thailand สวัสดีค่ะเราขึ้น Lamborghini นะคะอันนี้เป็นคนขับ Lamborghini ของเรานะคะจะทัวร์เมืองเก่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเขาพูดจริงหรือไม่จริงนะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมันปิดเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาพาทัวร์ซึ่งเอาจริงๆที่ตกลงมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราอาจจะแบบมีข้อมูลสถานที่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก็เลยแบบงั้นก็มาแล้วกันเผื่อจะได้ข้อมูลที่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นในรีวิวอะไรเงี้ย Like a Filipina actress here. Oh I look like Philippine actress Yeah, Liza Soberano. โอเคเรามาเสิร์ชกันว่าเฟิร์นหน้าเหมือนดาราคนไหนในฟิลิปปินส์นะคะเขาบอกว่าเฟิร์นหน้าเหมือนคนนี้นะคะนี่ So now we'll go inside. โอเค San Diego. ซานดิเอโก Yes. ตอนนี้เราอยู่กันที่บารูเตซานดิเอโกค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ซานดิเอโกนะคะซานดิเอโกเนี่ยก็เป็นป้อมที่เท่าที่เฟิร์นคุยกับไกด์นะคะก็คือเขาถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคที่สเปนเนี่ยมายึดครองแล้วตอนนั้นก็เป็น watch house เนาะแบบ มองประการ ป้อมปราการคือเฟิร์นเนี่ยยังไม่ได้เล่าเรื่องฟิลิปปินส์ให้ทุกคนฟังทุกคนอาจจะเลยงงๆหน่อยแต่ว่าก็ลองฟังทีละอย่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าสรุปให้ฟังอีกทีนะคะหลังจากที่สเปนเข้ามายึดครองปุ๊บเขาก็สร้างป้อมปราการนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นอเมริกาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแล้วไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เฟิร์นถ่ายรูปที่มันเป็นแบบลงไปข้างล่างตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นก็จะแบบผลักคนฟิลิปปินส์แบบลงไปในนั้นแล้วก็แบบยิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบประวัติศาสตร์เนาะมันก็ค่อนข้างโหดร้ายเนาะเพราะฉะนั้นแบบไม่อยากให้เกิดสงครามอีกเลยทุกคนแล้วข้างบนนี้นะคะก็เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานแล้วก็แบบมีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยตรงนู้นด้านนู้นจริงๆมีคนกำลังถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่แต่เราจะไม่ให้เห็นเขานะคะโอ้ยลานจัดงานแต่งทุกคนในสถานที่แห่งประวัติศาสตร์แล้วก็เก๋อยู่นะตอนนี้ก็เพื่อนกับไกด์กำลังคุยเรื่องดาราที่ไกด์รู้จักนะเช่นชนนิจาหรือว่ามาริโอเมาเลอร์นะครับแต่ว่าเขาไม่รู้จักใบเฟิร์นนักศึกษาก็เลยเลิกคุยกันไปแล้วเรียบร้อยคือว่าเฟิร์นก็แบบว่าคุยกับพี่เขาแหละว่าจะไม่มีการชาร์จเงินเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ข้ออ้างนะแต่ว่าไม่มีตังค์แล้วจริงๆ คือเป็นการแลกเงินมาแบบน้อยมากๆเพราะว่าเราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะมาแบบทัวร์ไงก็คือถ้าโดนชาร์จเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องฝึกปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเฟิร์นอาจจะรู้แล้วว่าเฟิร์นแบบปั่นจักรยานที่ผ่านมาเพื่ออะไรแต่ว่าก็คิดว่าเขาคงไม่หลอกหรอกมั้งไม่รู้ว่าเขาก็มีป้ายไกด์อยู่นะก็ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยซึ่งไม่ใช่ป้ายจริงไม่รู้แล้วโดนแน่ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงโบสถ์แล้วนะคะนี่เป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เราตัดสินใจว่าแบบโอเคงั้นเรามากับเขาก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าโบสถ์ปิดวันอาทิตย์สุดท้ายวันนี้มาแล้วเป็นไงคะมีงานแต่งงานค่ะก็คือไม่ได้เข้าอยู่ดีนะคะก็แต่ว่าโบสถ์สวยนะโบสถ์ดูแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จริงๆจะลองกลับมาอีกทีอยู่แล้วนะคะว่าสรุปแล้วเราจะได้เข้าไหมสรุปพรุ่งนี้ได้เข้า
ดไม่ได้ถ้าเกิดว่ามาอินทรามูรอสก็คือคาซามานิลาค่ะที่นี่เคยเป็นย่านที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงชาวสเปนก็เลยจะเห็นสถาปัตยกรรมแบบสเปนและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่จำลองวิถีความเป็นอยู่ของชาวสเปนในอดีตค่ะแวะมาถ่ายรูปทานอาหารหรือว่าเช่าจักรยานกันได้นะคะตอนนี้ก็คือทัวร์จบแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องแบบบอกทุกคนไว้ก่อนนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าทุกคนจะขึ้นแลมโบอย่างเฟิร์นเนี่ยเขาก็จะบอกว่า350ครึ่งชั่วโมงนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็จะมีความเข้าใจว่าโอเคเดี๋ยวจบทริปเนี้ยมันก็จะ350แหละแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาโดยที่แบบเขาไม่ได้เป็นคนดูเวลาให้เราอะว่ามันครึ่งชั่วโมงแล้วพอมันจบราวน์ทริปปุ๊บแบบสรุปว่าเขาจะเก็บเราคนละ700นะคะเพราะเขาบอกว่ามันเกินครึ่งชั่วโมงมาอะไรอย่างเงี้ยคือเฟิร์นพยายามถามเขาตลอดว่าแบบอันนี้คือมันยังไปได้อีกหรอมันยังไปได้อีกหรอเขาบอกใช่มันยังเหลืออีกที่มันยังเหลืออีกแบบที่2ที่อะไรอย่างเงี้ยเสียความรู้สึกนิดนึงเหมือนกันว่าแบบอ้าวก็แบบก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเอาครึ่งชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ชาร์จเราซึ่งแบบอย่างที่บอกว่าเฟิร์นอะไม่ได้เผื่อเรื่องเงินมาเลยก็เลยแบบก็เซ็งนิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่มีเงินสดอะไม่ชอบที่เราไม่ได้แพลนมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกินไอติมซะหน่อยเผื่อจะอารมณ์ดีขึ้นอันนี้นะคะเป็นไอติมอะโวคาโดกับชีสนะคะงงมากเลยอะแปลกไม่รู้คือจริงๆอ่ะฟิลิปปินส์อ่ะมันเป็นประเทศที่แบบว่าหน้าตาอะไรมันคล้ายๆไทยหมดเลยนะแต่ว่าอาหารเป็นสิ่งที่มันจะไม่สามารถที่จะเดารสชาติได้อ่ะหรือแม้แต่กินเข้าไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบมันคืออะไรหรือจะอธิบายรสชาตินี้ยังไงแต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่เฟิร์นอธิบายได้คือไอติมจะหมดแล้วนะคะสรุปวันนี้เฟิร์นก็ยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับมะนิลาและฟิลิปปินส์เลยอะตอนนี้นะระหว่างที่กินก็เล่าไปเธอหลอกให้เขาเล่าเพราะเธอจะให้เขาปากไม่ว่างแล้วก็กินไอติมคนเดียวเหรอฟังเมื่อไหร่จะเล่าเนี่ยก็คือว่าก่อนที่ฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศเนี่ยก็จะมีชนเผ่าแรกที่อพยพเข้ามาฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือปิกมี่ก็อยู่กันแบบไม่ได้มีวัฒนธรรมไม่ได้มีวิธีการปกครองอะไรมากก็คือเข้ามาหาของป่ากินอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากชนเผ่าปิกมี่เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นชนเผ่าอินโดซึ่งชนเผ่าอินโดเนี่ยก็จะมีการปกครองมากขึ้นละจะเริ่มมีการเพาะปลูกมีการเกษตรกรรมแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นชนเผ่ามาเลย์ค่ะมีการนำศาสนาเข้ามาด้วยซึ่งศาสนานะตอนนั้นก็จะเป็นอิสลามนะคะเราก็เลยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีคนอิสลามอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีนักเดินเรือนะคะชื่อว่าเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนนะคะอันนี้เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสสัญชาติสเปนนะคะเขาก็เข้ามาค้นพบเกาะนี้นะคะแล้วเขาก็ตั้งชื่อนะคะให้เป็นประเทศฟิลิปปินส์นะคะเพื่อเป็นการสดุดีต่อกษัตริย์พระเจ้าฟิลิปที่2แห่งสเปนค่ะแล้วหลังจากการสำรวจของแมกเจลแลนเนี่ยชาวสเปนนะคะก็เดินทางเข้ามาฟิลิปปินส์แล้วก็ยึดเมืองมะนิลาได้นะคะแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยก็กลายเป็นอาณานิคมของสเปนถึง327 ปีจริงๆแล้วในช่วงนั้นนะคะก็จะมีเป็นชาวฟิลิปปินส์แหละที่พยายามต่อสู้กับสเปนนะคะโดยมีคนสำคัญเนี่ยอยู่3คนแรกชื่อว่าโฮเซริซาลนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อแอนเดรสโบนิฟาซิโอนะคะ2คนนี้ก็ถูกประหารนะเพราะว่าก็ถือว่าแบบต่อต้านอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอีกคนนึงค่ะเขาชื่อว่านายพลเอมิลิโออากินาโดนะคะคนนี้สามารถจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็สภาปฏิวัตินะคะแล้วก็ประกาศเอกราชจากสเปนได้ซึ่งแบบเขากำลังขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกเลยทุกคนแต่ยังไม่ทันสมบูรณ์เลยสุดท้ายแล้วนะคะกลายเป็นว่าสเปนเนี่ยแพ้สงครามให้อเมริกานะคะอเมริกาก็เลยมายึดฟิลิปปินส์ค่ะฟิลิปปินส์เองก็พยายามต่อสู้กับอเมริกาอยู่3 ปีนะแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้นะคะก็เลยกลายเป็นของอเมริกาอยู่ดีค่ะพอหลังจบสงครามโลกครั้งที่2ปุ๊บฟิลิปปินส์ถึงได้เอกราชจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วเธอรู้ไหมว่าก่อนจะชื่อมานิลาเนี่ยเขาเคยมีชื่อที่ยาวกว่านี้ด้วยนะมานิลา ชื่อมานิลามันมาจากคำว่าเมนิลัสมันมาจากต้นไม้พุ่มดอกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ตัดทอนให้มันสั้นลงนะก็กลายเป็นเมนิลาก็เลยกลายเป็นมานิลาอย่างปัจจุบันนั่นแหละค่ะคืออย่างที่เฟิร์นอยู่กันตอนนี้ก็คืออินทรามูรอสนะคะตรงเนี้ยก็มันจะเป็นเหมือนแบบศูนย์กลางความเจริญแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมต่างๆมันจะมีความเป็นยุโรปเยอะมากเพราะว่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของแบบหลายประเทศมากๆที่อินทรามูรอสมันหน้าตาสวยงามอยากจะบอกว่ามันเคยกลายเป็นซากปรักหักพังจากการสู้รบแข่งแย่งชิงแล้วก็มาจากไฟไหม้แล้วก็มาจากแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยก็คือสู้กับอะไรมาหลายๆอย่างมากกว่าจะแบบ
ถูกบูรณะจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างทุกวันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบว่าขนมท้องถิ่นของเขานะคะ เป็นเหมือนเต้าหวย เพราะว่ามันทำมาจากเต้าหู้นะคะ ข้างล่างอ่ะ แล้วก็เป็นแผ่นๆ แล้วก็น้ำที่เขาราดเนี่ยคือมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆกินมาหลายคำแล้วก็ยังไม่รู้เลยฟีลลิ่งเหมือนแบบกินเต้าหวยร้อนๆตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาคือตอนนี้แดดร้อน แล้วก็ยังมากินอะไรร้อนๆอีก ก็เลยรู้สึกว่าร้อนมากเลยค่ะตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ป้อมปราการซานติอาโกนะคะป้อมปราการซานติอาโกเนี่ยเป็นป้อมปราการที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งในมะนิลานะคะแล้วก็เป็นเหมือนด่านแรกที่ป้องกันฆ่าศึกที่เข้ามาทางแม่น้ำปาซิกเพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ติดกับแม่น้ำปาซิกเสร็จแล้วทีเนี้ยในยุคนึงมันก็กลายเป็นที่คุมขังนักโทษพลเรือนด้วยแล้วในอีกยุคนึงมันก็เป็นที่เก็บอาวุธด้วยนะคะแล้วจะบอกว่าความโหดร้ายหนึ่งของที่เนี่ยก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีการฆ่านักโทษโดยการให้นักโทษเดินลงไปในห้องข้างล่างนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำแล้วก็ให้นักโทษจมน้ำตายก็เป็นประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายนิดนึงแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นสวนสาธารณะที่แบบก็ดีนะก็ชิลมากเลยอันนี้ก็มีค่าเข้านะคะอยู่ที่75 เปโซนะคะข้างในเราก็สามารถเข้าไปชมแบบเหมือนสถานที่ทางประวัติศาสตร์ได้ส่วนข้างหน้าตรงที่เราเดินผ่านมาก็จะเป็นสวนสาธารณะที่มีแบบมีร้านอาหารมีคาเฟ่นะคะแล้วก็มีแบบคนมาร้องเพลงตอนเย็นด้วยอะไรแบบนี้ก็จริงๆก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะก็แบบแวะมาได้ค่ะตอนนี้นะคะกำลังลงไปที่คุกใต้ดินนะคะ You are entering hollow ground. Please conduct yourself with dignity and respect at all time แล้วก็มีรูปที่น่ากลัวมากที่คิดว่าไม่ควรให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าเขาเขียนว่า They cram hundreds of men into a sweltering stone dungeon, lock the iron door and let them starve to deathความรู้สึกเป็นไงบ้าง มันรู้สึกว่ามนุษย์นี่แบบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้ายอ่ะเหมือนแบบจริงๆแล้วสัตว์มันไม่ซับซ้อนเท่ามนุษย์อ่ะสัตว์แค่แบบอยู่รอดกินเพื่ออยู่รอดอันนี้แบบโหดร้ายมากเลยอ่ะยิ่งเห็นรูปจริงแล้วยิ่งแบบว่าคือไอติมเผือกแบบหวานๆอ่ะ อ๋อคูเบ้คือเผือกตาคู่เผือกจบมีอะไรบ้างครับ ไม่รู้เลย นี่คืออะไรครับ คริสปี้อะไรไม่รู้ซิสิกใช่ปะ มีอะไรครับกินแล้วต้องเครียดขนาดนั้นเหรอครับ คิดไม่ออกอ่ะ ลองจานที่สองนี่อะไรนี่อะไร อันนี้น่าจะหมูไก่กระเทียม มันมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนมะนาว แต่มันเป็นเลมอน นี่อะไรนี่อะไร ไม่รู้ อะไรวอเตอร์เมลอน บีฟป่ะบีฟ บีฟ โอเค สตูเนื้อ น้ำส้มสายชู โอ้เรียบร้อยเปรี้ยวจี๊ดสะใจ
คนวันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ฟิลิปปินส์นะคะก่อนที่จะบินกลับไทยเมื่อวานกับวันนี้เราก็กะว่าเราจะไปอินทรามูลอสนะคะ2 วันเลยเพราะว่าคือเหมือนแบบดูรีวิวมาแล้วมานิลาไม่ได้แบบมีที่เที่ยวอะไรเยอะมากถ้าเราไม่นั่งออกไปข้างนอกเนาะแต่เมื่อวานอ่ะมันก็มีความเก็บหมดประมาณนึงแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำอะไรแต่ว่าพี่บอมก็ไปค้นพบนะคะย่านหนึ่งที่ชื่อว่ามากาตินะคะตรงนั้นน่ะก็จะเป็นย่านที่แบบมีแบบร้านอาหารคาเฟ่แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนย่านชิคๆย่านหนึ่งดีนะไปแบบหาของกินอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะกลับนะคะก็เลยจะชวนทุกคนไปมากาติกันนะคะมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันค่ะรู้ป่าวว่าแบบตั้งแต่มาฟิลิปปินส์อ่ะคือเฟิร์นสงสัยมากคือวันแรกๆวันที่อยู่ที่กับงาน Netflix เนาะตรงนั้นมันก็จะมีย่านที่เป็นชิลๆใช่ป่ะที่เฟิร์นเล่าให้ฟังซึ่งตอนที่อยู่ย่านตรงนั้นอ่ะเฟิร์นก็รู้สึกว่าเฟิร์นเจอแต่คนอายุประมาณแบบ30อัพวัยทำงานเป็นต้นมาแล้วก็เมื่อวานตอนที่ไปย่านอินทรามูรอสก็จะเจอเป็นคนแก่แล้วก็เป็นแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นงงมากว่าคนในช่วงอายุเฟิร์นเขาหายไปไหนกันหมดในฟิลิปปินส์จนกระทั่งวันนี้นะคะพอเรามาย่านมากาติเราก็เลยเพิ่งรู้ว่า20-30เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้กันค่ะคือย่านนี้นะคะก็จะเจอคนที่แบบว่าแต่งตัวชิคๆพาหมามาเดินเล่นวัยรุ่นคาเฟ่ฮอปปิ้งคือเขามาอยู่ย่านนี้กันนี่เองแล้วด้วยความที่แบบว่าเราก็เวลาน้อยเนาะเพราะว่าเรามาค้นพบตรงนี้ช้าไปหน่อยเพราะฉะนั้นแบบด้วยความที่มันเป็นคาเฟ่ฮอปปิ้งแต่เวลาน้อยเราก็จะแบบฮอปแบบที่ละแป๊บแต่ว่าเท่าที่ลองกาแฟที่นี่มาประมาณ2 ร้านละเป็นไงมั่งตอนที่ไปไต้หวันกันเธอบอกว่ากาแฟไต้หวันดีอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีอ่ะก็จะเน้นแบบกาแฟอ่อนมากแล้วฟิลิปปินส์ล่ะคาแรคเตอร์กาแฟเขาเธอคิดว่ามันแบบเป็นไงที่ว่าฟิลิปปินส์ก็คล้ายๆไทยนะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็สเปเชียลตี้ค่อนข้างเยอะอาจจะด้วยความที่แบบอยู่ในเขตเดียวกันมากขึ้นสุดๆอะไรเงี้ยไม่รู้มีช้อยส์ค่อนข้างเยอะจากหลายที่หลายเกาะอะไรเงี้ยด้วยลมแรงเฉยเลยก็คือถ้าสำหรับเฟิร์นเนี่ยกาแฟที่ฟิลิปปินส์ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันสำหรับเฟิร์นนะคะที่ชอบกินกาแฟที่มันตื่นเต้นหน่อยที่อาจจะแบบว่าไม่ใช่แค่แบบกาแฟดำแต่จะเป็นกาแฟนมอันนู้นผสมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เฟิร์นไม่ได้เป็นคนกินกาแฟแบบจริงจังอะกาแฟดำสำหรับเฟิร์นคือแบบว่ารสชาติคล้ายกันหมดเลยเฟิร์นแยกไม่ค่อยออกย่านมากาติเป็นย่านที่ดีมากๆเลยค่ะเฟิร์นไม่ค่อยเห็นจากรีวิวในไทยก็มั่วๆมานะแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเขานิยมมาพักกันเพราะเป็นย่านที่สะดวกสบายค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ที่พักดีของกินเยอะด้วยถ้าเกิดว่าใครมานิลานะคะก็แนะนำให้ใส่ย่านนี้เข้าไปในแพลนด้วยนะเสียดายที่เฟิร์นรู้ช้าไปหน่อยไม่งั้นน่าจะพาเที่ยวย่านเนี้ยให้ทั่วเลยวายปิด มีคนเฟลคาเฟ่ฮอปปิ้งร้านสุดท้ายปิดนะครับเดินมาเกือบกิโลเลยนะในนั้นมันก็เขียนอยู่ว่าปิดดันไม่ดูอ้าวเธอเป็นคนดูทำไมเธอไม่ดูบ่นอะไรปิดหมดแล้วไม่เวลากลับบ้านจบแล้วนะคะสำหรับทริปมานิลา
แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดนะ เพราะว่าเฟิร์นทำช็อตโน้ตมาไว้ให้เหมือนเดิมเลยแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะอาจจะยาวหน่อยเพราะพยายามจดเท่าที่จำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะบ๊ายบายค่ะ